ครับสวัสดีครับผมชื่อเรวัตพันธ์พิพัฒน์เป็นนักเขียนและกวีจากประเทศไทยครับมีถิ่นกำเนิดในจังหวัดสุพรรณบุรีผมก็เริ่มต้นงานเขียนตั้งแต่อายุ18ปีหลังจากจบชั้นมัธยมปลายนะครับแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสศึกษาต่อในชั้นมหาวิทยาลัยด้วยข้อจำกัดทางฐานะทางครอบครัวก็เลยตัดสินใจแบบคนหนุ่มว่าอยากจะเป็นนักเขียนเพราะได้อ่านหนังสือมาเยอะมากในวัยเด็กมันก็เลยหนังสือส่งแรงดันใจให้อยากเป็นนักเขียนบ้างนะครับก็เริ่มต้นฝึกเขียนตั้งแต่บัดนั้นคือกลางวันก็ช่วยแม่ทำนาทำไร่ส่วนกลางคืนก็ฝึกฝนเขียนอยู่ในกระท่อมคนเดียวจุดตะเกียงบ้างใช้ไฟฟ้าบ้างครับก็เขียนอย่างคนหนุ่มทุ่มเทแรงกายแรงใจเมื่อเขียนงานได้พอใจก็ส่งไปตามนิตยสารต่างๆซึ่งก็ดำรงชีวิตแบบนี้มาตลอดไม่ว่าจะเปลี่ยนอาชีพไปเป็นทหารเกณฑ์เป็นกรรมกรในโรงงานหรือเป็นคนสวนแต่ก็ไม่เคยละทิ้งการเขียนซึ่งก็ปฏิบัติแบบนี้มาตั้งแต่อายุ18จนถึงปัจจุบันนี้อายุ53ปีครับก็เมื่อ2ปีที่แล้วผมได้รับเชิญมาร่วมงานเทศกาลกวีนานาชาติที่ไต้หวันคือได้มาอ่านบทกวีแล้วบังเอิญได้พบกับเพื่อนนักเขียนชาวมาเลเซียคุณซากีซึ่งเป็นซีไรต์นักเขียนซีไรต์ได้มาเป็นศิลปินในพนักที่นี่ก่อนหน้านั้นแล้วได้ร่วมงานกวีด้วยคุณซากีก็เลยชวนให้ผมมาเที่ยวที่หมู่บ้านแห่งนี้เพื่อมาดูบรรยากาศแล้วก็แนะนำให้ผมลองส่งใบสมัครมาดูซึ่งนั่นก็เป็นแรงบันดาลใจแรกเพราะเมื่อเห็นหมู่บ้านแล้วก็นึกรักชอบอยากมานั่งทำงานที่นี่บ้างแต่ก็ยังไม่รู้ว่าเราจะได้รับคัดเลือกหรือเปล่าครับก็เป็นความรู้สึกต่อเนื่องจากคำถามที่แล้วคือได้มาร่วมงานเทศกาลกวีแล้ววันที่ลงเครื่องที่สนามบินเถาหยวนได้มองเห็นแรงงานไทยกลุ่มหนึ่งเพิ่งเดินทางมาทำงานนั่งอยู่ในมุมหนึ่งของสนามบินก็เลยเห็นดวงตาที่หวาดหวางของคนเดินทางไกลแล้วก็เกิดไอเดียตอนนั้นว่าในขณะที่ฤดูหนาวฝูงนกจากจีนจากไต้หวันบินอพยพหนีหนาวลงไปที่ประเทศไทยในขณะที่ฝูงนกอพยพอีกจำนวนหนึ่งจากไทยก็บินมาหากินที่ไต้หวันนั่นก็คือแรงงานไทยนะครับแล้วในช่วงวัยหนุ่มด้วยคำพูดของแม่บางคำก็มันทำให้เกิดไอเดียคือแม่เคยแนะนำให้ผมมาขุดทองที่ไต้หวันเช่นเดียวกับคนหนุ่มในหมู่บ้านอะไรพวกนี้แต่ผมก็ไม่ได้มานะครับนิยายเรื่องนี้ก็เลยได้ไอเดียจากข้อนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือได้รับข่าวจากทีวีว่ามีแรงงานไทยคนหนึ่งที่ไต้หวันงมหอยในลำธารขึ้นไปปรุงอาหารแล้วพยาธิขึ้นสมองจนเกิดอาการโคม่านอนไม่ได้สติอยู่ในโรงพยาบาลนะครับซึ่งก็เป็นแรงงานแล้วก็คือจะพูดถึงจิตใต้สำนึกของแรงงานคนที่ประสบโรคร้ายเนี่ยแล้วก็ให้เขานึกย้อนกลับไปสู่วัยเด็กที่บ้านเกิดพูดถึงทำไมคนไทยกลุ่มหนึ่งต้องอพยพมาหากินที่เมืองนอกในขณะที่บ้านเมืองก็อุดมสมบูรณ์นะครับเราก็จะพูดถึงนั่นก็คือความล้มเหลวของภาครัฐที่ไม่สามารถทำให้คนมีความสุขอยู่บนพื้นแผ่นดินได้ตรงนี้มันก็จะเป็นโครงเรื่องในลักษณะนี้นะครับส่วนพวกเนื้อหาต้องอ่านก็การได้ลงมาทำงานในพื้นที่จริงแล้วก็ได้สัมผัสกับฤดูกาลของไต้หวันได้สัมผัสดินน้ำลมไฟวิถีชีวิตผู้คนแล้วการได้มาอยู่ในหมู่บ้านที่มีศิลปะเป็นตัวบันดาลใจก็ทำให้การทำงานเขียนราบลื่นและลุล่วงไปด้วยดีครับแล้วสิ่งที่ตามมาอีกอย่างนอกจากการเขียนนวนิยายก็คือทำให้เกิดความรู้สึกอยากวาดรูปก็เลย
เมื่อมีเวลาว่างจากงานเขียนก็ใช้ปากกากับสมุดเล่มหนึ่งเอาไปร่างภาพออกไปเขียนลายเส้นเพราะในหมู่บ้านนี้มันเต็มไปด้วยเส้นละเส้นพวกนี้กับเส้นโค้งเส้นเว้าเส้นตรงเส้นอะไรมันทำให้เราอยากเขียนเพราะในวัยเด็กเคยใฝ่ฝันอยากเป็นจิตรกรแต่ไม่ได้ต่อเนื่องมาคือเมื่อธรรมชาติที่นี่บันดาลใจก็มันก็เกิดขึ้นมาเองครับอยากจะวาดโดยที่เราไม่เคยเรียนทฤษฎีไม่เคยเรียนจากสำนักไหนมาก่อนคืออาศัยวาดด้วยจิตใจแบบเด็กๆที่ไม่สนใจทฤษฎีคือมีความกล้าวาดเพราะถ้าเกิดดูรูปพวกนี้มันก็จะเห็นว่ามันก็จะมีเส้นที่ผิดพลาดเยอะบ้างอะไรบ้างยังไม่เสถียรนะแต่เราก็วาดด้วยความรู้สึกเราไม่ได้วาดภาพเหมือนแต่วาดออกมาจากใจนะครับ